จะมีรสชาติแบบหวานมันเข้มข้นแล้วก็จะมีแบบขมๆติดปลายลิ้นนิดหน่อยบ่มไว้ข้ามคืนอีกคืนนึงมันจะเข้มข้นขึ้นอีกนะครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel เชฟแว่นแอนมนุษย์เมียนะคะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำชาถุงละ10 บาทค่ะซึ่งจะประกอบไปด้วยชาไทยสีส้มๆที่เราใช้ใบชาถึง2ชนิดด้วยกันเพื่อให้หอมแบบเป็นพิเศษชาเขียวสูตร3ใบชาซึ่งใช้ทั้งกลิ่นหอมและเข้มข้นไม่แพ้คาเฟ่ดังๆที่ขายกันแก้วละเป็น100 บาทเลยล่ะค่ะแล้วก็ตบท้ายด้วยโอเลี้ยงที่เราจะบอกเคล็ดลับให้กับเพื่อนๆว่าทำยังไงให้มันเข้มข้นแต่ไม่เปรี้ยวแถมยังประหยัดต้นทุนด้วยนะคะใครอยากทำขายแล้วก็เข้าไปดูกันได้เลยเพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับกดไลค์เชฟแว่นด้วยนะที่เราจะทำนะครับก็จะเป็นชาแดงหรือชาไทยนะครับในหลักๆวันนี้นะครับเราจะใช้ชา2ชนิดนะครับเป็นชาแดงทั้ง2ชนิดเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่าเราจะใช้ชายี่ห้ออะไรนะครับก็อยู่ในกลุ่มลับของเราก็จะมีบอกนะครับว่าเราใช้ชายี่ห้ออะไรครับต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทรายครับครีมเทียมนมข้นหวานนมข้นจืดเราจะใช้นมข้นหวานกับข้นจืดนะครับสำหรับชาทั้ง2ชนิดเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเราจะมาทำส่วนผสมของนมกันก่อนเลยนะครับสำหรับอัตราส่วนเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับให้เรานำนมข้นจืดมาเทใส่ในนมข้นหวานได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยนะครับระหว่างที่เรากำลังผสมนมอยู่นี้ให้เพื่อนๆตั้งน้ำร้อนได้เลยนะครับอันนี้คือนมผสมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็แบ่งออกมาครึ่งนึงนะครับเอาไว้สำหรับใช้ทำชาชนิดต่อไปได้เลยครับให้เพื่อนๆตั้งน้ำให้ร้อนเลยนะครับจำนวน5 ลิตรครับแล้วให้เราใส่ชาทั้ง2ชนิดลงไปได้เลยนะครับแล้วก็คนชาให้จมลงได้เลยครับหลังจากที่เราคนใบชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะปิดฝาไว้ครับอบชาทิ้งไว้เป็นระยะเวลาประมาณ10 นาทีครับหลังจากที่เราอบชาจนครบ10 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมากรองชากันครับวิธีการนะครับก็คือให้นำผ้าขาวบางมาแล้วก็กระชอนมานะครับมารองไว้ครับกรองอย่างนี้ได้เลยนะครับทีนี้นะครับเราก็ค่อยนำผ้าขาวบางมาพยายามอย่าให้ใบชาตกลงไปในตัวน้ำชานะครับแล้วให้เราใช้ที่คีบครับมาพยายามบีบเอาน้ำชาออกจากใบชาให้หมดได้เลยนะครับเพราะว่าความเข้มข้นของชาเนี่ยครับมันจะอยู่ติดกับตัวใบชาเนี่ยแหละครับพอเราได้น้ำชามาเรียบร้อยแล้วครับต่อไปให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยครับตามด้วยครีมเทียมครับแล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะครับตอนนี้น้ำยังร้อนอยู่นะครับจะทำให้ครีมเทียมของเราละลายได้ง่ายมากขึ้นด้วยครับพอครีมเทียมของเราละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ให้เราใส่นมผสมที่เราผสมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวอัตราส่วนเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับว่าเราใช้อัตราส่วนอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่ครับพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็นำไปพักไว้ให้เย็นตัวลงทีนี้เราก็ไปแช่เย็นไว้อีก1 คืนครับจะเป็นการบ่มชาไปในตัวด้วยนะครับเพราะว่าชาที่เราบ่มไปแล้ว1 คืนเนี่ยจะทำให้รสชาติของชาที่เราบ่มไว้นะครับหอมมันอร่อยเข้มข้นมากขึ้นด้วยครับอันนี้จะเป็นเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะคือชงแล้วต่อให้มันเย็นตัวลงก็ยังไม่ควรเอาไปขายทันทีนะต้องบ่ม1 คืนนะคะมันถึงจะอร่อยนะคะต่อไปจะเป็นชาตัวที่2แล้วนะครับทีนี้เรามาดูส่วนผสมก่อนเลยครับจะเป็นชาเขียวครับเราจะใช้ชาเขียวทั้ง2 ชนิดเลยนะครับน้ำตาลทรายครีมเทียมนมผสมแล้วก็ระหว่างที่เพื่อนๆกำลังเตรียมส่วนผสมตัวนี้อยู่ให้เพื่อนๆตั้งน้ำให้ร้อนได้เลยนะครับพอร้อนอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรานำชาทั้ง2 ชนิดมาเทใส่ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะครับพอเราคนชาเขียวลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะปิดฝาอบทิ้งไว้10 นาทีครับหลังจากที่เราแช่ชามาจนครบ10 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมากรองชากันนะครับให้เราค่อยๆเทชาเขียวใส่ผ้าขาวบางลงไปนะครับสำหรับตัวใบชานะครับเราให้เรากวาดลงไปให้หมดได้เลยนะครับทีนี้เราก็จะมาคั้นน้ำออกจากตัวใบชาเขียวด้วยนะครับนี่นะครับห่อขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยครับเสร็จแล้วให้ใช้ที่คีบมาบีบชาออกให้หมดเลยครับแต่ว่าอย่าบีบมากเกินไปนะครับระวังจะขมนะครับพอเราได้ชาเขียวแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็มาใส่น้ำตาลทรายครับตามด้วยครีมเทียมนะครับแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับพอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะใส่นมผสมที่เราทำไว้รอบแรกครับนมผสมเนี่ยคือผสมครั้งเดียวเราใช้กับ2 เมนูเลยใช่ไหมคะใช่ครับนั่นหมายความว่าเพื่อนๆผสมในขั้นต้นเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาแบ่งครึ่งนะคะเพื่อใส่ในชาแดงนะคะครึ่งนึงแล้วก็ชาเขียวครึ่งนึงนะคะ
พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะนำไปพักไว้ให้เย็นตัวลงครับทิ้งไว้1คืนนะครับเพื่อเพิ่มความหอมมันเข้มข้นให้กับตัวชาเขียวของเราด้วยครับต่อไปจะเป็นออปชั่นเสริมนะครับสำหรับตัวชาเขียวนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆต้องการให้ชาเขียวของเรามีกลิ่นหอมเข้มข้นมากขึ้นด้วยแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปหาชาเขียวมัทฉะมานะครับเสร็จแล้วเรามาเทใส่โถครับสำหรับตัวชาเขียวมัทฉะที่เราจะใส่เติมในครั้งนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่จะเอาทำขายแบบเป็นขวดนะที่จะเป็นราคาสูงกว่า10บาทนะคะถ้าเกิดว่าทำขาย10บาทอาจจะใส่ตัวนี้ไม่ได้เนาะเพราะว่าต้นทุนมันจะสูงเกินไปนะคะแต่สำหรับใครที่อยากจะได้รสชาแบบเข้มข้นแนะนำให้เพิ่มตัวนี้เลยนะคะมันจะพรีเมียมแล้วก็อร่อยมากขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะแต่จริงๆแล้วมันจะมีวิธีการทำที่แบบซับซ้อนกว่านี้นะเอาเป็นว่าให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะคะแล้วก็คอมเมนต์บอกมาว่าขอสูตรชาเขียวมัทฉะแบบเข้มข้นเดี๋ยววันหลังจะมาทำเป็นคลิปสอนให้ดูแบบละเอียดอีกทีนึงค่ะหลังจากที่เราใส่น้ำร้อนไปแล้วทีนี้เราก็จะอบชาทิ้งไว้อีก10นาทีครับบ่มชาจนครบ10นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมากรองกันเลยนะครับค่อยๆกรองอย่างนี้ได้เลยนะครับจะสังเกตว่าตัวชามัทฉะสีมันจะแบบออกเขียวเข้มนะคะไม่ได้เป็นเขียวสดใสเหมือนตัวชาเขียวมะลินะคะปกตินะครับเราจะเติมชามัทฉะใส่ในชามะลิอยู่ที่ชามะลิ1ลิตรต่อชามัทฉะ100มิลลิลิตรนะครับแต่ว่าให้เพื่อนๆค่อยๆเติมไปนะครับเพราะว่าเผื่อบางคนอาจจะไม่ชอบรสชาติที่มันเข้มข้นมากเกินไปนะครับหลังจากที่เราเติมชามัทฉะไปแล้วนะครับทีนี้เราก็มาชิมรสชาติตามใจชอบได้เลยนะครับหอมมากจะมีรสชาติแบบหวานมันเข้มข้นแล้วก็จะมีแบบขมๆติดปลายลิ้นนิดหน่อยทีนี้เราจะมาชงโอเลี้ยงกันนะครับเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับส่วนผสมหลักๆเลยนะครับผงกาแฟสำเร็จรูปเป็นผงกาแฟโบราณครับตามด้วยน้ำตาลทรายครับสำหรับวิธีการทำนะครับให้เพื่อนๆตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับพอเดือดเสร็จแล้วเรายกลงมาได้เลยครับก็จะร้อนประมาณนี้เลยนะครับผงกาแฟโบราณลงไปครับแล้วก็ใช้ทัพพีกดตัวผงกาแฟให้จมลงเลยนะครับอย่าเอาไปต้มนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปต้มปุ๊บตัวกาแฟของเราจะเปรี้ยวได้ครับพอได้ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะปิดฝาบ่มไว้ครับซึ่งตัวกาแฟหรือโอเลี้ยงของเราที่เราทำในวันนี้เราจะบ่มน้อยกว่าตัวชานะครับซึ่งเราจะบ่มไว้อยู่ที่7นาทีครับหลังจากที่เราแช่ผงกาแฟโบราณจนครบเวลาตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมากรองกันเลยครับให้เราค่อยๆกรองอย่างนี้ไปนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆยกผ้าขาวบางขึ้นมานะครับอย่าให้ตัวผงกาแฟตกลงไปนะครับแล้วเราก็จะคั้นเอาน้ำกาแฟออกมานะครับแต่ว่าอย่าบีบมากเกินไปนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำตาลทรายลงไปครับแล้วเดี๋ยวอัตราส่วนเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับว่าเราใช้อัตราส่วนเท่าไหร่บ้างครับแล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะครับพอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะพักไว้ให้เย็นตัวลงก่อนนะครับแล้วเราก็จะบ่มตัวโอเลี้ยงของเราไว้1คืนครับเพื่อเพิ่มให้โอเลี้ยงของเรามีความเข้มข้นมากขึ้นด้วยครับหลังจากที่เราชาทุกตัวเย็นตัวลงเรียบร้อยแล้วนะครับและทีนี้เราก็จะมากรอกใส่ถุงกันได้เลยครับวิธีการกรอกนะครับเราจะใช้หยดนี้นะครับซึ่งถุงนึงเราจะกรอกอยู่ที่150กรัมหรือ200กรัมก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นแบบชาที่ใส่นมนะคะอย่างเช่นชาเขียวหรือว่าชาเย็นนะคะอันนี้ต้นทุนของตัวนมมันจะแพงนะดังนั้นเราอาจจะใส่ถุงนึงเนี่ยแค่150 ml นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโอเลี้ยงนะคะไม่มีนมเนาะหรือว่าเป็นชาดำเย็นอันนี้เราสามารถใส่ได้ถุงละ200 ml ค่ะโอเควิธีการก็คือให้เราพับถุงอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็หากรวยมานะครับเป็นกรวยกรอกอาหารนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเทชาใส่ได้เลยครับหรือว่าจะใช้ช่างใส่ตาช่างเอาก็ได้นะคะประมาณนี้นะครับ150 ml ครับแล้วเราก็มาแยกใส่ถ้วยไว้ก่อนครับอย่างนี้แล้วเราค่อยมัดกันทีเดียวนะครับอย่างนี้นะครับกรอกให้ดูชัดๆเลยครับอันนี้สำหรับโอเลี้ยงนะครับ200 ml ครับเนื่องจากว่าตัวโอเลี้ยงเนี่ยไม่ต้องใส่นมนะคะต้นทุนมันก็เลยจะค่อนข้างถูกกว่าประเภทชาที่ต้องใส่นมอย่างชาเขียวหรือว่าชาเย็นนะคะตัวนั้นมันใส่นมต้นทุนแพงเนาะเราก็เลยจะใส่ได้แค่150 ml แต่ว่าสำหรับโอเลี้ยงนะคะนี่ใส่ไป200 ml เลยค่ะเพราะว่าต้นทุนถูกมากๆเลยนะคะและเดี๋ยวสำหรับต้นทุนเราจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับต้องขออภัยมากๆเลยนะคะที่ตอนช่วงที่เราชิมเนี่ยไมค์แบตหมดแบบไม่รู้ตัวค่ะดังนั้นก็ขอพากย์เสียงทับแล้วกันนะคะอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าในส่วนของชาไทยนะคะเข้มข้นมากเพราะว่าเราใช้ใบชาถึง2ชนิดทำให้ทั้งรสชาติเข้มแล้วกลิ่นก็หอมแรงมากๆกลืนเข้าไปปุ๊บกลิ่นเนี่ยตีย้อนกลับขึ้นมาบนจมูกเลยนะคะดื่มไปสักพักแล้วก็ยังได้กลิ่นเนี่ยโชยขึ้นมาจากกระเพาะเลยล่ะค่ะเช่นเดียวกันกับชาเขียวนะคะใช้ใบชาถึง3ชนิดนะก็เลยทำให้ได้สีที่สดใสแต่ไม่ดูเขียวจนน่ากลัวเกินไปนะคะ
แล้วก็ไม่ซีดเกินไปด้วยค่ะสีเขียวสวยกำลังดีกลิ่นหอมแบบผู้ดีเหมือนชาเขียวที่ขายตามคาเฟ่เลยนะคะอันเนี้ยรับประกันได้เลยนะจากเพื่อนๆของหลานชายที่วันนั้นบังเอิญได้มาเที่ยวนะคะแล้วก็ได้ชิมไปพร้อมๆกันเลยทุกคนก็เป็นสายคาเฟ่อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆของหลานชายก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่ารสชาติอร่อยเหมือนกับคาเฟ่ดังๆที่เขาขายกันเป็นแก้วเป็นร้อยเลยนะคะอันนี้เราไม่ได้อวยตัวเองนะสาวๆเขาคอมเมนต์มาแบบนี้จริงๆค่ะในส่วนของกาแฟบอกเลยนะคะว่าถูกใจบรรดาพี่ป้าน้าอามากๆเลยนะคะบังเอิญวันนั้นที่เราทำไปเนี่ยเราเอาไปแจกที่งานกฐินนะคะขนาดว่าเราเขียนว่าให้เข้าคิวเรียงหนึ่งนะแล้วก็ให้หยิบแค่คนละ1ถุงเท่านั้นนะคะปรากฏว่าเราวางไม่ทันเลยค่ะในระหว่างที่วางไปนะก็มีคนมาหยิบไปเรื่อยๆเลยจนแบบไม่ทันได้วางโชว์เลยนะคะหลายๆคนนะคะพอดื่มไปแล้วก็รีบย้อนกลับไปต่อคิวมาใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าเขาคอนเฟิร์มการันตีเลยว่าอร่อยจริงๆอันนี้ไม่ได้อยากจะโม้นะแต่ว่าพวกน้ำชาเนี่ยในงานก็มีแจกกันหลายเจ้าเลยนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยไม่ได้ใส่ขวดสวยงามแบบคนอื่นด้วยนะแค่ใส่ถุงไปวางๆปรากฏว่าพอได้ชิมแล้วปากต่อปากกลายเป็นว่าเผลอแป๊บเดียวนะคะร้านเราเนี่ยมีคิวต่อแถวยาวมากๆเลยค่ะเพราะว่ารสชาติอร่อยจริงๆดังนั้นการันตีได้เลยว่าถ้าเกิดว่าใครเอาไปทำขายนะคะจะต้องขายดีอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะและถ้าเกิดว่าใครอยากได้รูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์นะคะก็ตามไปดาวน์โหลดได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะส่วนใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่นนะคะตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะอย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะคอร์สหมูปิ้งเตาถ่านคอร์สหมูปิ้ง3นุ่มบวกด้วยน้ำจิ้ม10อย่างคอร์สสลัดไฮโซคอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็คอร์สแซนด์วิชพารวยนะคะแค่สนใจอยากเรียนกับเชฟแว่นทักไปหาแอดมินได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ